คือกระยะใส่เด้อแม่เบิ้งเราจิ้มเช่หน่อยจริงเนี่ยเพราะมันพัดอันบุกผิดเฮียลงโอ้เยอะเลย มาค่ะมันจะว่ามีผักแก้มค่ะมีแต่บักพริกลูกสาวไปซื้อมาให้ค่ะฟองใสใจเย็นไปเจอ4 โมงเช้าไปกินแต่บ่าย 2นี่จะบักพริกอ้อยต้อยมื้อนี้พี่น้องผักเบ้ยมาจักยังเนื้อเปื่อยค่ะทอดกะปิก๋วยเตี๋ยวคือเก่าแล้วค่ะน้ำมือเว้นบ่รู้ว่าสิกินกับหยัง
ก๋วยเตี๋ยวยายทองใสนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกคลิปนี้บ่มีผักเด้อค่ะลูกสาวบ่ได้เอาผักมาให้นัวค่ะนัวอ่าอ่าอืมเผ็ดมากค่ะ